สวัสดีครับได้เวลามาติดตามลมฟ้าอากาศกับผมภัทรดนัยเทศสุวรรณแล้วนะครับยังคงต้องเตือนกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในบ้านเราช่วงนี้โดยในวันนี้ใครที่ติดตามข่าวคงจะเห็นว่าหลายพื้นที่ก็เริ่มได้รับผลกระทบและได้รับความเสียหายไปแล้วหลายจังหวัดโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานนะครับส่วนสาเหตุที่ทำให้พายุฤดูร้อนนั้นกลับมาเยือนบ้านเราอีกครั้งก็เพราะว่าความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมหลายพื้นที่ของอาเซียนนะครับไล่ตั้งแต่เวียดนามลาวและค่อยๆลงมาจนถึงภาคอีสานและภาคตะวันออกรวมทั้งขณะที่บ้านเราตอนนี้ก็มีอากาศร้อนก็เลยทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบไปแล้วก็คือภาคอีสานและภาคตะวันออกและตั้งแต่ช่วงค่ำคืนวันนี้เป็นต้นไปครับความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะค่อยๆเคลื่อนตัวลงมาเข้าพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับแบบนี้ก็จะทำให้ภาคเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้รับผลกระทบตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปและพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือภาคเหนือตอนล่างครับก็เช่นจังหวัดพิจิตรเพชรบูรณ์พิษณุโลกเป็นต้นรวมทั้งภาคตะวันออกทุกจังหวัดด้วยนะครับโดยจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าลมกระโชกแรงและมีโอกาสเจอลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่ส่วนคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลก็มีโอกาสจะเจอฝนตั้งแต่ค่ำคืนวันนี้เป็นต้นไปนะครับจึงขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเตรียมพร้อมรับมือกับฝนตกหนักซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะเจอฝนยาวไปจนถึงวันศุกร์นี้หรือว่าวันที่ 23 มีนาคมนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ยังคงต้องเตือนกันอย่างต่อเนื่องอย่าเพิ่งเบื่อไปนะครับนั่นก็คือเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าแม้ว่าจะไม่ใช่โรคระบาดในหน้าร้อนแต่ก็พบมากที่สุดในช่วงนี้นะครับเพราะถือว่าเป็นช่วงเวลาปิดเทอมเด็กๆก็มีเวลาจะไปเล่นสนและมีโอกาสเจอกับสัตว์เลี้ยงแปลกหน้าอย่างเช่นน้องแมวและน้องหมาที่น่ารักแบบนี้นะครับใครเจอก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปทักทายนะครับและมีโอกาสที่จะเจอรอยขีดข่วนจากสัตว์เลี้ยงน่ารักแบบนี้ได้นะครับอย่าคิดว่าไม่อันตรายนะครับหากพบว่าไม่มีอาการก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีโอกาสเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเพราะว่าเชื้อโรคพิษสุนัขบ้านั้นมีโอกาสอยู่ในชีวิตเราไปจนถึง8 ปีด้วยกันนะครับหากพบรอยขีดข่วนก็ต้องรีบพาบุตรหลานของท่านไปฉีดวัคซีนป้องกันนะครับซึ่งสถิติล่าสุดก็พบว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงล่าสุดณเวลานี้มีคนเสียชีวิตไปแล้วถึง6 คนด้วยกันนะครับ